สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Ego Shadow แล้วก็ Inner Child กันดีกว่าค่ะว่าทั้ง3อย่างนี้เขาคืออะไรแล้วเขาเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวตนการพัฒนาจิตวิญญาณของเราแต่ก่อนอื่นเราขอฝากช่อง Ummi Daphne เอาไว้ด้วยนะคะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวตนการพัฒนาจิตวิญญาณซึ่งถ้าหากใครชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้ก็สามารถกด subscribe ช่องเอาไว้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่อง Ego Shadow แล้วก็ Inner Child เราขอคุยเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะว่าจิตใจเขาเป็นเหมือนตัวรับข้อมูลรับพลังงานจากโลกภายนอกเข้ามาสู่สนามพลังงานภายในตัวเราแล้วก็ประมวลผลผ่านความรู้สึกนึกคิดของเราแล้วก็ส่งข้อมูลเหล่านั้นออกไปในสนามพลังงานออกไปในโลกภายนอกอีกครั้งหนึ่งผ่านความคิดผ่านการกระทำของเราทีนี้เขายังเป็นตัวที่เก็บข้อมูลพลังงานเหล่านั้นเอาไว้ในตัวเองด้วยเก็บประสบการณ์ต่างๆที่เราเจอมาในชีวิตเอาไว้ในตัวเองด้วยจิตใจของเราเนี่ยเขาแบ่งเป็น3ระดับด้วยกันค่ะนั่นก็คือระดับจิตสำนึกระดับจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตไร้สำนึกเราอยากให้ทุกคนมองเป็นภาพภูเขาน้ำแข็งที่กำลังลอยอยู่บนน้ำส่วนที่เรามองเห็นเหนือน้ำขึ้นมานั่นแหละค่ะก็คือจิตสำนึกจิตสำนึกก็คือส่วนที่อยู่บนสุดของจิตใจเราเลยค่ะการทำงานของเขาก็คือส่วนที่เรารับรู้ได้ในขณะนี้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังคิดอะไรซึ่งจิตสำนึกเนี่ยเป็นเพียงแค่ 5-10% ของระบบจิตใจทั้งหมดของเราเท่านั้นค่ะทีนี้ส่วนต่อไปก็คือส่วนที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมดค่ะเป็นส่วนที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าข้างใต้น้ำนั้นมันยังหลงเหลือภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่แค่ไหนอยู่ซึ่งส่วนนี้เราจะเรียกว่าส่วนของจิตใต้สำนึกค่ะส่วนของจิตใต้สำนึกเขาเปรียบเสมือนเป็น memory พื้นที่ความทรงจำที่เก็บข้อมูลประสบการณ์ชีวิตองค์ความรู้ต่างๆที่เราเจอมาตั้งแต่ที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ค่ะประสบการณ์ชีวิตในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งความรู้ที่เราเรียนมาในห้องเรียนซึ่งข้อมูลเหล่านั้นน่ะก็ถูกเก็บเอามาเป็นแพทเทิร์นกลายเป็นความเคยชินเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นข้อมูลเอาไว้ให้จิตใต้สำนึกเขาได้ทำงานเองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องผ่านจิตสำนึกของเราค่ะเราจะยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดก็คือการหายใจของเราเราไม่ต้องใช้จิตสำนึกของเราไม่ต้องโฟกัสว่าเราจะต้องหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลาถูกไหมคะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเก่าที่ถูกเก็บเอาไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาจิตสำนึกของเราไปโฟกัสที่ลมหายใจของเราก็จะสามารถบังคับลมหายใจของเราให้หายใจเข้าหรือว่าหายใจออกยาวแค่ไหนก็ได้ทีนี้พอเราหันไปโฟกัสเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่นลมหายใจของเราก็จะถูกกลับไปใช้จิตใต้สำนึกของเราทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าเรากำลังดูทีวีอยู่จิตสำนึกของเราก็คือการที่เราโฟกัสอยู่ที่เรากำลังดูทีวีแต่จิตใต้สำนึกของเราเขาเก็บข้อมูลต่างๆรอบตัวผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราเลยค่ะว่าตอนที่เรานั่งดูเรามีความรู้สึกยังไงในตอนนั้นหรือแม้กระทั่งเราได้ยินเพื่อนบ้านขับรถผ่านข้อมูลเหล่านั้นก็ถูกเก็บเอาไว้ในส่วนของจิตใต้สำนึกด้วยเหมือนกันค่ะในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุดของจิตใจเราเลยค่ะเราจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนของจิตไร้สำนึกซึ่งเรามองว่าจิตไร้สำนึกเนี่ยเป็นเหมือนห้องใต้ดินที่เอาไว้เก็บของเก่าๆความเชื่อเก่าๆสัญชาตญาณเก่าหรือแม้กระทั่งความหวังความปรารถนาเก่าๆหรือพลังงานเก่าๆที่เราไม่ได้ถูกปลดปล่อยที่เราไม่ได้ถูกแลกเปลี่ยนถ่ายพลังงานก็ถูกเก็บเอาไว้ในนี้ด้วยเหมือนกันค่ะรวมถึงพลังงานข้อมูลเก่าๆที่เราเคยมีชีวิตอยู่มาบนโลกใบนี้มาก่อนด้วยนะคะอย่างที่เราเกริ่นเอาไว้ในคลิปที่แล้วในเรื่องของกรรมค่ะซึ่งถ้าถามว่าจิตใต้สำนึกกับจิตไร้สำนึกเนี่ยแตกต่างกันยังไงเรามองว่าจิตใต้สำนึกคือเป็นเหมือนพื้นที่ที่เก็บข้อมูลภาพความทรงจำที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหมดค่ะส่วนของจิตไร้สำนึกก็คือเป็นพื้นที่ที่เก็บพลังงานที่เกิดจากเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะเช่นเหตุการณ์หนึ่งอาจจะจบไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันยังหลงเหลืออยู่ถ้าเราเจอเหตุการณ์
โดนรถชนมาจิตใต้สำนึกของเราเขาก็จะเก็บภาพเหตุการณ์ภาพอุบัติเหตุนั้นแต่ว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะความกลัวความวิตกกังวลความเครียดมันก็จะถูกเก็บเอาไว้ในจิตไร้สำนึกค่ะซึ่งถ้าหากเราไม่ได้รับการเยียวยาความรู้สึกนั้นเปลี่ยนถ่ายพลังงานนั้นออกจากตัวเราเขาก็จะถูกอัดเก็บเอาไว้ในส่วนของจิตไร้สำนึกถูกอัดเก็บเอาไว้ในส่วนของห้องใต้ดินนั้นค่ะซึ่งถ้าหากใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเรายินดีรับฟังค่ะทีนี้เนี่ยทั้งจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตไร้สำนึกของเราเนี่ยมีข้อมูลอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่มันมีผลกระทบกับชีวิตของเรามากที่สุดข้อมูลนั้นก็คือความกลัวค่ะโดยธรรมชาติแล้วสิ่งมีชีวิตทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์อย่างเราถูกโปรแกรมให้มีความกลัวเป็นพื้นฐานค่ะเพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอดจากการถูกล่าบนโลก3มิติแห่งนี้ถูกไหมคะทีนี้เนี่ยมนุษย์อย่างเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในยุคของการถูกล่าหรือว่าจะต้องวิ่งหนีเสืออีกต่อไปแล้วแต่ว่าข้อมูลความกลัวนั้นน่ะมันยังอยู่แล้วมันก็ถูกส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นจากบรรพบุรุษของเราสู่ตัวเราในที่สุดในปัจจุบันแล้วความกลัวมันก็ไม่ได้แสดงออกมาในรูปแบบของอันตรายภายนอกตัวเราอีกต่อไปแล้วแต่ความกลัวนั้นมันถูกพัฒนากลายเป็นความคิดในหัวเราแทนค่ะซึ่งไอความคิดนั้นน่ะมันจะคอยบังคับเราให้มองหาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลามองหาความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาสังเกตว่าเวลาที่เราพยายามทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากแพทเทิร์นเดิมๆมันจะมีความคิดหนึ่งวิ่งมาเร็วมากแล้วก็คอยพยายามควบคุมเราว่าอย่าทำเลยมันไม่ปลอดภัยอย่าทำเลยมันไม่สำเร็จหรอกซึ่งความคิดนี้เราจะเรียกมันว่าอัตตาหรือว่าอีโก้ค่ะอย่างที่เราบอกไปค่ะว่าพวกเราทุกคนคือพลังงานสิ่งภายนอกรอบตัวเราก็คือพลังงานสิ่งที่มันกั้นระหว่างพลังงานภายนอกกับพลังงานภายในตัวเราก็คือร่างกายของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับรู้ข้อมูลภายนอกเข้ามาสู่ภายในตัวเราก็ต้องผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรามีดวงตาสำหรับมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่งดวงตาของเรามันก็เป็นแค่รู2รูเล็กๆเมื่อเทียบกับจักรวาลนี้ถูกไหมคะแล้วมันก็สามารถรับรู้คลื่นแสงคลื่นพลังงานได้แค่บางช่วงเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันเข้ามาสู่ดวงตาของเราเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้อมูลบางส่วนเท่านั้นซึ่งร่างกายของเราสมองของเราก็จะนำไปตีความแล้วก็กลายเป็นความคิดที่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแหละมันคือความจริงสิ่งที่เราคิดเนี่ยแหละมันถูกต้องแล้วสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยแหละมันคือตัวเราซึ่งเสียงเหล่านั้นแหละค่ะมันคืออีโก้หรือว่าอัตตาหรือว่าตัวตนอีกด้านหนึ่งของเราที่มันถูกสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วอีโก้เนี่ยเขาไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะเขาเป็นตัวตนของเราที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยกลไกธรรมชาติทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครบนโลก3มิติแห่งนี้เรามีชื่ออะไรเรามีบุคลิกเรามีความคิดยังไงแต่ปัญหาก็คือเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้อีโก้ของเราควบคุมการดำเนินชีวิตของเรามากเกินไปสุดท้ายแล้วเราก็จะลืมตัวตนที่แท้จริงของเราไปว่าเราเป็นมากกว่าแค่บทบาทที่เรากำลังเล่นอยู่ณตอนนี้บนโลก3มิติแห่งนี้เราเป็นพลังงานที่มากกว่าแค่ร่างกายที่จิตวิญญาณของเรากำลังอาศัยอยู่ณตอนนี้ซึ่งอีโก้เนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาจากข้อมูลความเชื่อที่มีรากฐานมาจากความกลัวค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะพยายามคอยปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่มันคิดว่ามันเป็นอันตรายสิ่งที่ไม่มั่นคงการถูกปฏิเสธแล้วสุดท้ายแล้วอีโก้เนี่ยแหละมันก็จะกลายเป็นต้นตอของปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตของเราลองนึกถึงภาพตอนที่พวกเรายังเป็นเด็กนะคะตอนที่พวกเราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยที่เราไม่กังวลเลยว่าอะไรถูกอะไรผิดการถูกตัดสินคืออะไรช่วงเวลานั้นแหละค่ะคือช่วงเวลาที่พลังงานที่แท้จริงของเราแสงในตัวของเราเนี่ยเขาแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่โดยไม่ถูกจำกัดโดยไม่ถูกใส่กรอบแต่แล้วพ่อแม่ครอบครัวสิ่งแวดล้อมรอบข้างสังคมรอบข้างก็จะพยายามใส่กรอบให้เราผ่านการกระทำผ่านคำพูดที่ว่าอย่าทำแบบนั้นเลยไม่ควรทำแบบนี้ถ้าทำแบบนั้นคนจะรักถ้าทำแบบนี้คนจะเกลียดคนจะไม่ชอบซึ่งไอเหตุการณ์เหล่านั้นล่ะค่ะมันจึงสร้างเป็นปมบาดแผลในใจของเด็กคนนั้น
แล้วตัวตนในวัยเด็กของเราเนี่ยเขาก็แบกรับความเจ็บปวดนั้นมาด้วยจนพวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนถึงทุกวันนี้ซึ่งมันจึงเป็นที่มาของคำว่า inner child ค่ะก็คือตัวตนในวัยเด็กของเราเขายังอยู่ในนั้นความเจ็บปวดเหล่านั้นบาดแผลเหล่านั้นมันก็ยังติดตัวเขามาด้วยค่ะซึ่งบางบาดแผลเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเช่นการถูกทำร้ายทางร่างกายหรือว่าการถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างเดียวเท่านั้นนะคะบางบาดแผลมันอาจจะเกิดจากปมปัญหาเล็กๆอย่างเช่นการโดนเพื่อนหัวเราะเยาะหน้าชั้นเรียนหรือว่าการโดนคำพูดดูถูกจากคนใกล้ชิดจากคนที่เขารักจากคุณครูจากพ่อแม่ทุกอย่างถูกจิตใต้สำนึกบันทึกแล้วก็เก็บเอาไว้หมดเลยอย่างที่เราอธิบายไปในตอนแรกค่ะแล้วทีนี้อินเนอร์ไชล์ของเราเนี่ยหลังจากที่เขาเจอสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาก็ได้สร้างอีโก้ขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของเขาเองค่ะแล้วอีโก้เนี่ยมันก็จะเข้ามาคอยควบคุมเราโดยการที่มันคิดว่ามันเข้ามาช่วยเรามันพยายามจะกดด้านต่างๆที่สังคมไม่ยอมรับด้านที่มันคิดว่าเป็นด้านที่แย่ที่ไม่ควรจะโชว์ให้สังคมภายนอกรับรู้หรือแม้กระทั่งความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกแย่มันก็จะกดด้านต่างๆเหล่านั้นความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ให้ลึกที่สุดของจิตใจของเราเอาไว้ในมุมมืดของจิตใจของเราค่ะซึ่งส่วนนั้นแหละค่ะเราจะเรียกมันว่า shadow นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของการทำ inner child healing หรือว่าการทำ shadow work การทำ inner child healing ก็คือการที่เรากลับไปหาตัวตนในวัยเด็กของเรากลับไปหาต้นตอของความเจ็บปวดนั้นไปสร้างภาพจำให้เด็กคนนั้นใหม่ไปทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจอีกครั้งกลับไปบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะต่อให้โลกทั้งโลกจะไม่ฟังเราแต่เราเนี่ยแหละกำลังฟังเธออยู่ไม่เป็นไรนะต่อให้โลกทั้งโลกจะมองว่าเธอไม่มีคุณค่ายังไงแต่เราเห็นว่าเธอมีคุณค่าเสมอมันเหมือนเป็นการกลับไปเป็นพ่อแม่ให้กับตัวเองกลับไป reparenting ให้กับเด็กคนนั้นไปปลอบโยนเขากลับไปดูแลเขากลับไปเป็นเพื่อนกับเขาในแบบที่เขาต้องการในแบบที่ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะต้องการส่วนของการทำ shadow work ก็คือการที่เรากล้าที่จะดำดิ่งลงไปในมุมมืดของจิตใจเรากลับไปเพื่อดึงเอาสิ่งที่อีโก้มันเคยกดทับเคยซ่อนเอาไว้กลับขึ้นมาให้ถูกมองเห็นอีกครั้งแล้วก็ให้แสงกับมันอีกครั้งหนึ่งซึ่งการให้แสงกับ shadow หรือว่าเงาเหล่านั้นมันก็คือการที่เราเพิ่มสติเพิ่มการรับรู้เพิ่มการตระหนักรู้เข้าไปค่ะเพราะในความเป็นจริงแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยการใช้อีโก้ค่ะเพราะว่าบ่อยครั้งอีโก้เนี่ยแหละค่ะมันคือตัวปัญหามันไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาเราอยากให้ข้อคิดกับทุกคนแบบนี้นะคะจักรวาลนี้เป็นเหมือนความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะเขาคือความสมดุลเมื่อไหร่ที่มี masculine energy ก็ย่อมมี feminine energy เมื่อไหร่ที่มันมีความมืดมีเงาก็ย่อมมีแสงสว่างเสมอตัวของเราเองก็เช่นเดียวกันค่ะการที่เราทำความรู้จักกับตัวตนทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดของตัวเองมันไม่ใช่เพื่อการที่ตัดสินว่าด้านไหนดีด้านไหนไม่ดีด้านไหนที่ควรแสดงออกด้านไหนที่ควรกดทับเอาไว้แต่มันคือการที่เรายอมรับทุกด้านของตัวเองค่ะเมื่อไหร่ที่เรายอมรับด้านมืดของตัวเองได้เราก็จะไม่กลัวมันอีกต่อไปเราก็จะไม่เก็บมันเอาไว้อีกต่อไปมันก็จะไม่กลายเป็นปัญหาตามมาทีหลังของเราอีกต่อไปค่ะแล้วการเยียวยาบาดแผลของเราเนี่ยเราเริ่มจากก้าวเล็กๆก่อนค่ะเริ่มจากการที่เราตระหนักรู้ว่าเราเป็นคนมีปัญหาแล้วเราก็หยิบปากกากระดาษมาเขียนปัญหาเหล่านั้นออกมาให้เราได้เห็นปัญหาไหนที่มันกำลังทำให้เราทุกข์ใจอยู่ตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆอย่างเช่นทำไมเราถึงชอบกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เพราะว่าการเขียนเนี่ยมันคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับความคิดในปัจจุบันของเราค่ะหลังจากที่เราอ่านปัญหาเหล่านั้นมันก็คือการที่เราเพิ่มความตระหนักรู้ของเราเข้าไปค่ะและที่สำคัญนะคะเราจะไม่ปล่อยให้อีโก้มันควบคุมเราค่ะเราจะไม่สปอยอีโก้จะไม่เลี้ยงเขาโดยการที่ปล่อยให้มันคิดว่าใช่สิถ้าหากเราเกิดในครอบครัวอื่นเกิดในประเทศอื่นเกิดในที่อื่นเราคงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ถ้าหากเราไม่เจอเหตุการณ์เหล่านั้นเราก็คงจะไม่เป็นแบบนี้เพราะในความเป็นจริงเราเปลี่ยนได้แค่2 อย่างค่ะนั่นคือความคิดกับการกระทำของเราส่วนที่เหลือมันคือกับดักที่อีโก้มันวางไว้เพื่อให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมกลับไปติดอยู่ในลูปเดิมๆค่ะมันผูกเราเอาไว้ให้ติดอยู่กับอดีตให้ติดอยู่กับพลังงานเก่าๆจนเรากลัวอนาคตแล้วเราก็ลืมใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันค่ะอย่าลืมว่าพวกเราทุกคนลงมาบนโลกใบนี้เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตการเป็นมนุษย์การให้การรับแต่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปกับความคิดที่คิดเกี่ยวกับชีวิตมากกว่าการใช้ชีวิตจริงๆซะอีกค่ะ
จริงอยู่ที่บางคนเขาทำผิดกับเราจริง แต่เรายังไงคะ เราจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ กลับไปอยู่ในลูปเดิมๆ กลับไปใช้ชีวิตโดยให้จิตใต้สำนึกแล้วก็อีโก้ของเราคอยควบคุมเราไปอย่างนั้นตลอดไปเหรอคะคำตอบมันก็อยู่ในมือของพวกคุณแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ